우리 같이 합독하신 말씀으로 참이신 하나님의 참된 자라는 제목의 말씀으로 오늘 말씀을 나누도록 하겠습니다. 우리 지금 현장에서 예배드리는 분들 그리고 동영상으로 같이 예배드리는 분들 우리 다 같이 마태복음 16장 16절의 말씀으로 우리의 신앙을 확신하도록 하겠습니다. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 아멘. 우리 다 같이 옆에 분들을 축복해 주시기 바랍니다. 하나님은 당신에게 오직과 절대의 축복을 주셨습니다. 여러분들 하나님의 그 오직과 절대는요 하나님의 것입니다. 그래서 하나님이 우리에게 하나님의 모든 것을 주신 것이 오직과 절대입니다. 그것을 오늘 말씀을 통해서 저와 여러분들이 확인해 보시기 바랍니다. 네, 오늘 제목이요 참이신 하나님의 참된 자입니다. 참이라는 건 뭡니까? 진짜고 진리라는 겁니다. 그러니까 그 얘기는 하나님만이 참이고 하나님만이 진리라는 얘기입니다. 그 얘기를 다르게 하면 하나님 외의 것은 전부 거짓이라는 겁니다. 우리가 이 사도행전 1장에 보면은요. 사도행전 1장 4절에 뭐라고 말씀이 나오냐면 예루살렘을 떠나지 말고 내게 들은 바 약속한 것을 기다려라. 거기서 예루살렘을 떠나지 말라는 말씀을 하셔요. 떠나지 말라고 하신 말씀은 의미가 뭐죠? 곧 떠나는 사람이 있다는 겁니다. 떠나는 사람이 있기 때문에 떠나지 말라고 한 것처럼 참이신 하나님이라는 얘기는 참이신 하나님을 떠나고 참이신 하나님을 알지 못하면 모든 것이 거짓이라는 겁니다. 그래서 저와 여러분들이요 죄와 생명, 죄와 삶을 좀 이해하셨으면 좋겠어요. 우리가 생명이라고 할 때는요 창세기 1장 27절로 온 것이 생명입니다. 그 생명의 내용이 창세기 2장 7절에요. 흙으로 사람을 짓고 거기에 하나님이 생기를 불어주심으로 살아있는 영적 존재로 살아가는 것이 생명입니다. 그 생명은 기쁨이 넘치는 에덴에서 사는 생명입니다. 근데 어느 날 이 생명에요 죽음이 들어온 겁니다. 생명과 죽음의 차이가 뭐죠? 생명은요 움직입니다. 활동합니다. 흘러갑니다. 그리고 그 생명은 변화되고 성장합니다. 변화되고 성장하면서요 또 그 생명은 생명을 낳습니다. 이게 살아있는 생명이에요. 반대로 죽음이라는 것은 모든 것이 멈춘 겁니다. 끝난 겁니다.
그래서 ฉะนั้น 그 끝난 것이 아니라 ไม่ใช่แค่จบเท่านั้น 그 생명에 따라서요. ตามชีวิตตอนที่มีชีวิต 그 죽음보다 더한 지옥으로 가느냐? ก็คือเราจะไปที่ที่มันมากกว่าการตายที่นรกหรือเปล่า 죽음 이후에 หรือว่าหลังจากที่เราตายแล้ว 새로운 시작이 되느냐? เราจะใช้ชีวิตเป็นชีวิตที่มีการเริ่มต้นใหม่ 그것이 두 개로 나눠지는 นั่น 겁니다. คือมันจะถูกแบ่งเป็นสองทางนั่นเอง 그래서 성경은요. นั่นคือพระคัมภีร์ 죽음에 있어서 성도의 죽음을 뭐라고 พระ 얘기하느냐? คัมภีร์เนี่ยพูดถึงการตายที่เป็นการตายของพระมิตรชนหรือการตายของผู้เชื่อว่าอย่างไรบ้าง 데살로니가전서 4장 14절에 보면은요. ถ้าเราดูและทำ1 เทสโลนิกานะคะบทที่4ข้อที่14 이 생명으로부터 온 자, 이 생명을 믿는 자, 이 생명 안에 있던 ว่า 자는요. ใครก็ตามที่อยู่ในชีวิตนี้ใครก็ตามที่ได้รับชีวิตนี้ใครก็ตามที่ใช้ชีวิตแบบชีวิตนี้ 죽는 것이 아니라 잔다고 표현을 การตายของ 합니다. เขาเนี่ยไม่ได้เรียกว่าเป็นการตายแต่ก็มีแต่ว่าเป็นการหลับนั่นเองเป็นการนอนหลับ 계시록 14장 13절에 แต่ 보면 ถ้าเราดูด้วยความวิวรณ์บทที่14ข้อที่13 우리 믿는 자 성도의 죽음은요. ความตายของพวกเราผู้ที่เป็นพระมิตรชนผู้ที่เป็นผู้เชื่อ 이제 수고를 마치고 หลังจากที่เราตัดกรามหรือเหนื่อยมามากพอแล้ว 쉰다라고 표현을 เรา 합니다. ก็จะได้ทำการพักผ่อนกัน 디모데후서 4장 8절에 보면은요. ต่อไปเนี่ยก็ทำ2ทิโมธีบทที่4ข้อที่8 이렇게 죽은 자들은 สำหรับผู้ที่ตายแบบนี้นะคะ 다시 말하면 잠자고 หรือถ้าพูดใหม่อีกทีก็คือบรรดาผู้ที่ไม่ได้ตายแต่เป็นผู้ที่หลับไหล 쉬는 자들은 그걸로 끝나는 것이 ผู้ 아니라 ที่พักผ่อนเขาจะไม่จบลงแค่การหลับหรือการพักผ่อน 의의 면류관이 준비가 되어 있고 แต่ว่ามงกุฎแห่งความชอบธรรมถูกเตรียมเอาไว้หรือมงกุฎแห่งศักดิ์ศรีถูกเตรียมเอาไว้ 그 면류관을 가지고 새롭게 시작하는 เรา 겁니다. จะสามารถรับมงกุฎตรงนั้นแล้วก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ 그게 성도의 죽음이에요. นั่นแหละคือการตายของพระมิตรชนของผู้เชื่อ 그렇지 못한 가운데 แล้วท่ามกลางการตายแบบนี้เนี่ย 그것을 깨닫지 못하고 죄로 인해서 ถ้าสมมติว่าไม่เข้าใจไม่ตระหนักในเรื่องนี้ผ่านทางความบาปที่มี 죽은 자들은요. คนที่ตายเพราะบาป 결국은 คนสุดท้ายเขา 그 죽음보다 더한 지옥으로 가는 เขาจะ 겁니다. ไปในที่ที่มันยิ่งกว่าความตายเขาคือที่นรกนั่นเอง 그래서 그 기준이 뭐냐? และมาตรฐานในเรื่องนี้คืออะไร 시브리서 9장 27절에 มาตรฐานในเรื่องนี้ก็ทำที่ครูบทที่9ข้อที่27 한 번 죽는 것은 정한 이치니 บอกว่าความตายเนี่ยถูกกำหนดเอาไว้แล้วครั้งหนึ่ง 누구나 한 번 다 죽는 거고요. ใครก็ตามทุกคนต้องตายอยู่แล้วหนึ่งครั้ง 죽음 이후에 심판이 있다는 이 แล้ว 사실을 ก็ความจริงที่บอกว่าหลังจากความตายนั้นจะมีการพิพากษาเราอยู่ 믿어야 됩니다. เราต้องเชื่อความจริงนี้ 근데 그 죽음이 และในความตายนี้ 로마서 6장 23절에 보면 ถ้าเราอยู่ในพระธรรมโรมนะคะบทที่6ข้อที่23 죄의 싹은 เราจะ 사망입니다. บอกเอาไว้แบบนี้ว่าค่าจ้างของความบาปนั่นคือความตาย 우리가 왜 죽느냐? 죄로 인해서 죽는 ทำไม 겁니다. เราต้องตายก็เพราะว่าเราทำความบาปเพราะบาปเราถึงต้องตาย 그래서 우리가 이 성도들의 죽음이 이해가 돼야 เรา 돼요. จำเป็นจะต้องเข้าใจความตายของผู้เชื่อของพระมิตรชน 로마서 6장 8절에서 10절에 보면요. แต่เมื่อเราอยู่ในพระธรรมโรมนะคะบทที่6ข้อที่8ถึง10 성도들은 그리스도와 함께 죽고 그리스도와 함께 다시 사는 겁니다. ก็คือบรรดาผู้เชื่อหรือพระมิตรชนนะคะเขาจะเป็นผู้ที่ตายร่วมกันกับพระเยซูคริสต์และก็จะกลับมามีชีวิตร่วมกันกับพระเยซูคริสต์ 그래서 우리가 이 생명이 뭔지 죽음이 뭔지를 알아야 นั้นเราต้องรู้ก่อนว่าชีวิตคืออะไรความตายคืออะไรแล้วหลังจากนั้น 이 땅에서요 참 생명을 เราถึงจะ 가지고 살아가는 겁니다. มีชีวิตที่ถือต่อการดำเนินชีวิตแท้ในโลกใบนี้ได้ 저와 여러분들의 이 땅에서의 삶은요 และชีวิตของพวกเราทุกคนนะคะในชีวิตในโลกนี้ 당연히 천국에서의 새로운 삶이 있지만 แน่นอนพวกเรามีชีวิตใหม่ที่จะไปเริ่มต้นบนแผ่นดินสวรรค์อยู่แล้ว 저와 여러분들의 이 땅에서의 삶 또한 다시 사는 แต่ 삶입니다. ว่าการที่เราจะมีชีวิตในโลกใบนี้ก็เหมือนกันก็คือการกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง 저와 여러분들은 원래 죄와 허물로 죽었었던 거거든요. เพราะอะไรเพราะว่าพวกเราทุกคนดั้งเดิมแล้วเราคือคนที่ตายไปแล้วด้วยการละเมื่อและการบาป 근데 그리스도께서 우리를 위해서 먼저 죽으심으로 แต่พระเยซูคริสต์ทรงได้สิ้นพระชนม์ที่ได้ตายเพื่อเราก่อน 우리가 다시 살아난 ทำ 겁니다. ให้เราได้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง 아까 우리 찬양 중에 보니까 เมื่อกี้นะคะที่มีคำสรรเสริญที่เราต้องสรรเสริญค่ะ 다시 사신 그리스도. เราบอกว่าพระคริสต์ผู้ที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งพระคริสต์ผู้คือพระสุด 그 그리스도는요 คือพระคริสต์ผู้นี้ 다시 살아야 될 이유가 없으신 영원하신 분인데 จริงๆพระองค์เป็นผู้ที่เป็นตัวตนนิรันดร์ไม่มีเหตุผลที่พระองค์ต้องกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งด้วยซ้ำ 왜 다시 แต่ 살아나셨느냐? พระองค์ต้องตายแล้วก็ต้องกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งให้เราเห็น 그 얘기는 다른 말로 하면 왜 หรือ 죽으셨느냐? ได้พูดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะทำไมพระองค์ถึงต้องตายด้วยพระองค์ก็เลยไม่ทราบทำไมพระองค์ต้องตาย 우리를 다시 살리기 위해서 죽으신 거예요. ก็ตายก็เพื่อทำให้เรากลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งพระองค์ต้องตาย 그래서 우리 참 생명이 뭐냐? แต่นั้นชีวิตแท้ของพวกเรา
원래의 생명을 갖고 있었던 우리가 พวกเราเนี่ยตั้งแต่ดั้งเดิมพวกเราที่มีชีวิตอยู่แล้ว 죄로 인해서 죽었을 때 แต่ตอนที่เราตายเพราะบาป 그 죄 문제를 해결해 주신 และพระองค์มาเพื่อได้แก้ไขปัญหาความบาปให้กับเรา 그 죄를 짓게 만든 사단의 문제를 해결해 주신 พระองค์มาเพื่อแก้ไขปัญหามันซาตานที่เอาความบาปมาให้กับเราที่ทำให้เราทำบาป 그래서 하나님께로 길을 열어 주신 และพระองค์ก็ทรงเป็นหนทางที่เปิดทางให้เราไปหาพระเจ้า 그 그리스도의 죽으심과 부활하심 다시 사심으로 우리가 참 생명을 얻은 จาก 겁니다. ที่พระเยซูคริสต์นะคะพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์และพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายให้พระองค์มีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนั่นแหละคือการที่ทำให้พวกเราเองมีชีวิตแท้นั่นเอง 그렇다면 저와 여러분들이요 เพราะวันนี้พวกเราทุกคน 어떤 삶을 사는 것이 이 땅에서의 참 생명이냐 เราต้องดำเนินชีวิตแบบไหนเราถึงจะเรียกว่าเนี่ยมีการใช้ชีวิตที่แท้จริงในโลกใบนี้ของเรา 멈추는 삶을 살아야 เรา 됩니다. จำเป็นที่ต้องใช้ชีวิตที่มีการหยุดนะคะ 생명은 활동한다 그랬는데 จริงๆก่อนหน้านี้อาจารย์พูดไปแล้วว่าชีวิตเนี่ยมันต้องมีการเคลื่อนไหว 죽음은 멈추는 거라 그랬는데 แล้วความตายเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวแล้วมันคือการหยุด 참 생명은 왜 멈추는 게 참 แต่ 생명입니까? ทำไมพอมาพูดถึงชีวิตแท้เนี่ยต้องมีการหยุดถึงจะเรียกว่าการเป็นการมีชีวิตแท้นั่นหมายความว่าอย่างไร 참 생명은요 หมายความว่าชีวิตแท้ 멈추는데 우리가 어디서 멈추느냐 말씀 앞에 멈추는 แต่ 겁니다. การหยุดของเราต้องอยู่ที่ไหนหยุดอยู่ต่อหน้าพระวจนะของพระเจ้า 저와 여러분들이요 ดังนั้นพวกเราทุกคน 이 땅에서 참 생명을 갖고 사는 방법이 วิธีการที่เราจะสามารถมีชีวิตแท้ในโลกใบนี้ได้ 말씀 앞에 멈추는데요. คือการที่เราต้องหยุดอยู่ต่อหน้าพระวจนะของพระเจ้า 그게 곧 우리가요 말씀과 함께하는 นั่น 겁니다. ก็คือการที่เราอยู่ร่วมกับพระวจนะพระเจ้านั่นเอง 나는 영원하지 않기 때문에 영원하신 말씀과 함께하기 위해서 그 말씀 앞에 멈추는 삶이 진정한 เพราะ 삶입니다. ว่าเราไม่ใช่ตัวตนเราไม่ใช่นิรันดร์แต่พระวจนะทรงเป็นนิรันดร์เพราะแบบนี้เราต้องอยู่ร่วมกับพระวจนะที่เป็นนิรันดร์เราถึงจะมีชีวิตที่เป็นชีวิตที่แท้จริงได้ 저와 여러분들이 이 땅에 살면서 말씀 앞에 멈추지 않는 삶을 산다는 건 곧 하루하루 우리의 삶이 죽어간다는 การที่ 겁니다. เราใช้ชีวิตของเราโดยที่ไม่มีการหยุดอยู่ต่อหน้าพระวจนะของพระเจ้าอาจจะดูเหมือนมีชีวิตภายในแต่ละวันแต่จริงๆไม่ใช่นั่นคือชีวิตที่เรากำลังตายไปเรื่อยๆในทุกๆวันทุกๆวันก็ 말씀과 상관없는 삶, ชีวิตที่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับพระวจนะเลย 그 삶은 하나님과 관계없는 ชีวิตแบบนั้น 삶입니다. ก็คือชีวิตที่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับพระเจ้าเลยเช่นกัน 저와 여러분들이 이 시간 하나님 앞에 예배 드리는 이유가 เห 뭡니까? ตุผลที่ในเวลานี้พวกเรามาถวายพระสักการต่อหน้าพระเจ้านั่นคือเพราะอะไร 말씀 앞에 하나님 앞에 우리의 삶을 멈춘 ก็ 겁니다. คือเพื่อต้องการที่จะหยุดชีวิตของเราอยู่ต่อหน้าพระวจนะของพระเจ้าต้องการหยุดชีวิตของเราต่อหน้าพระเจ้านั่นเอง 이 멈추는 이 시간 이 예배 때문에 ในการหยุดเนี่ยของเรานี่แหละเพราะการนมัสการนี้ของเรา 우리가요 이 예배 이후의 삶을 진정으로 ทำให้ 살아가는 겁니다. มีชีวิตอยู่หลังจากการนมัสการนี้เป็นชีวิตที่แท้จริงเป็นมนุษย์ที่แท้จริง 근데 이 멈추는 시간이 없는 말씀 앞에 멈추는 시간이 없는 แต่ 사람들은요 สำหรับผู้คนนะคะที่ไม่มีชีวิตที่หยุดอยู่ต่อหน้าพระวจนะของพระเจ้า 살아가는 것 같지만 하루하루 죽어가는 겁니다. ใช้ชีวิตอยู่ไปเรื่อยๆแต่จริงไม่ใช่เขากำลังตายไปในทุกๆวันทุกๆวันของเขา 이게 참 생명의 แต่ 삶입니다. เราเรียกว่าเป็นชีวิตแท้นั่นเองเป็นการใช้ชีวิตที่แท้จริง 그래서 참 생명의 의미를 우리가 말씀 속에서 확인하고요. ดังนั้นให้เรายืนยันพระวจนะของพระเจ้านะคะยืนยันชีวิตแท้ในพระวจนะของพระเจ้า 우리가 또 기도 앞에 멈추는 겁니다. ต่อมาให้เราหยุดอยู่ต่อหน้าการอธิษฐาน 우리가 현장에 나갈 เว 때 ลาที่เราออกไปสู่ทุ่งนาในเวลานั้น 하나님 앞에 기도로 멈추지 않으니까 เราเนี่ยไม่ยอมหยุดโดยการอธิษฐานไม่หยุดอธิษฐานกับพระเจ้า 우린 또 현장에서 쏟고 เขาก็พอเราออกไปทุ่งนาเนี่ยเราก็ถูกทุ่งนารวม 사단에 지인 เรา 겁니다. ก็แพ้ให้กับซาตานอีก 그래서 말씀이 우리의 삶이 되면 แต่ถ้าเกิดว่าพระวจนะเป็นชีวิตของเราแล้ว 늘 하나님 앞에 그 멈추는 삶을 통해서 ผ่านทางชีวิตที่เราต้องหยุดอยู่ต่อหน้าพระเจ้าเนี่ย 현장에 나가기 전에 ก่อนที่เราจะออกไปสู่ทุ่งนา 학생들은 학교 가기 전에 อย่างนักเรียนก่อนที่จะออกไปเรียน 직장인들은 직장 가기 คน 전에 ที่ทำงานนะครับก่อนที่จะออกไปในสถานที่ที่ทำงาน 사업하는 사람은 사업장 가기 คนที่ 전에 ทำธุรกิจก่อนที่น่าจะไปทำธุรกิจ 먼저 기도로 하나님 앞에 멈추는 ก่อน 겁니다. อื่นเลยให้ท่านหยุดด้วยการอธิษฐานกับพระเจ้าก่อน 그래서 새 힘을 얻고 แล้วถ้าเป็นแบบนั้นจะได้กำลังใหม่ 현장으로 가는 แล้ว 겁니다. ค่อยไปสู่ทุ่งนาจริง 그리고 현장에 ๆ 가서는요. แล้วเมื่อไปถึงทุ่งนาแล้ว 현장을 현장으로 보는 방법이 뭐냐? วิธีการที่เราจะมองเห็นทุ่งนาให้เป็นหนังทุ่งนาจริงๆได้คือวิธีการไหน 전도라는 이름 앞에 우리가 멈추는 การ 겁니다. หยุดต่อหน้าคำที่เรียกว่าการประกาศ 그렇지 않으면은요. เพราะถ้าเราไม่หยุดอยู่ต่อหน้าการประกาศ 하나님 앞에 멈추지 않는 이 삶을 모르면 ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักชีวิตที่ต้องหยุดอยู่ต่อหน้าพระเจ้า 우리는요 하나님이 주신 참 생명을 모르는 พวกเรา 겁니다. จะเป็นคนที่ไม่รู้จักชีวิตแท้ที่พระเจ้าทรงมอบให้กับเรา 그럼 그 삶은요 และชีวิตแบบนั้น 또다시 죄로 인해서 죽는 삶과 다를 게 없습니다. จะกลับกลายเป็นชีวิตที่เหมือนกับชีวิตที่ตายโดยความบาปเลยที่แทบจะไม่มีอะไรแตกต่างกัน 그래서 오늘
다시 말씀을 통해서 우리가 그걸 확인하면은요. ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราดูพระวจนะในวันนี้แล้วให้เราที่จะยืนยันความจริงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ 하나님이 우리에게 유익한 삶을 살 수 있도록 길을 열어 พระ 주셨어요. เจ้าได้ทรงเปิดทางให้กับชีวิตของเราเพื่อให้เรามีชีวิตที่ได้รับประโยชน์นั่นเอง 그래서 그 증거로 뭐냐면 우리에게 말씀을 หลักฐาน 주셨습니다. พยานนั่นคืออะไรคือพระเจ้าพระองค์ทรงประทานพระวจนะของพระองค์ให้กับเรา 하나님은 우리에게 말씀을 주셨고 พระเจ้าประทานพระวจนะให้กับเรา 우리는 말씀을 받았어요. เราคือผู้ที่รับพระวจนะของพระเจ้า 말씀을 받은 자의 삶이 유익한 삶을 사는 ชี 겁니다. วิตของผู้ที่รับพระวจนะของพระเจ้าจะสามารถใช้ชีวิตที่ได้รับประโยชน์หรือเป็นประโยชน์ได้ 하나님 우리에게 말씀을 주시기 위해서 먼저 우리를 선택하셨어요. งั้นเพื่อที่พระเจ้าจะประทานพระวจนะของพระเจ้าให้กับเราพระเจ้าได้เลือกเราก่อน 그 선택받은 사람들이 유대인입니다. กลุ่มคนที่ถูกเลือกนะคะก็คือพวกยิวนั่นเอง 그 사람들이요 แล้วผู้คนกลุ่มนี้เนี่ย 선택받았다는 증거로 할례의 언약까지 받았어요. โดยหลักฐานพยานที่ยืนยันว่าพวกเขาถูกเลือกก็คือพวกเขาได้รับพระพรถึงขั้นที่ได้รับพระพรในการเข้าสุนัตหรือรับสุนัต 근데 이 사람들은 정작 그 말씀의 진정한 의미를 แต่ 몰랐습니다. พวกเขาในกลุ่มนี้นะคะกลับไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงของพระวจนะที่พระเจ้าทรงมอบให้ 하나님은 유대인들에게 말씀을 주셔서 พระเจ้าเนี่ยประทานพระวจนะให้กับพวกยิว 그들을 통해서 แล้วก็ต้องการที่จะให้ผ่านทางพวกเขาเนี่ย 천하만국 모든 민족 모든 나라에게 ทำให้ประชาชาติทั้งหมดให้ทุกชนชาติ 이 하나님의 말씀이 전달되기를 원했는데 ได้รับพระวจนะของพระเจ้าก็คือผ่านทางเขาให้เกิดการถ่ายทอดพระวจนะแต่ว่า 그래서 선택받은 축복을 주셨는데 พระเจ้าให้ถึงพระพรของการถูกเลือกนี้ให้กับเขาที่เป็นแบบนี้ 이들은요 진정한 그 의미를 놓치고 แต่พวกเขากลับสูญเสียความหมายที่แท้จริงที่พระเจ้าทรงมอบให้ 그 말씀을 의미를 놓친 건 말씀을 놓친 겁니다. เขาสูญเสียความหมายของพระวจนะไปทำให้เขาสูญเสียพระวจนะด้วย 그래서 우리가 그걸 보면서 우리가 어떻게 해야 유익한 삶을 살 수 있느냐? แล้วพวกเราเมื่อเห็นเรื่องนี้แล้วเนี่ยเราจะสามารถใช้ชีวิตที่เป็นประโยชน์หรือได้รับประโยชน์ของพระเจ้าได้ยังไง 고린도전서 4장 1절에요. ถ้าเราอยู่ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่4ข้อที่1นะคะ 너희는 그리스도의 일꾼이요 하나님의 비밀을 맡은 자라 บอก 그랬습니다. ว่าท่านทั้งหลายเป็นคนรับใช้หรือเป็นคนงานของคริสต์และเป็นผู้รับมอบฉันทะให้ดูแลสิ่งล้ำค่าของพระเจ้า 우리가 이 땅에 살면서 유익한 삶을 살 수 있는 방법이 뭐냐? วิธีการนะคะที่เราจะสามารถใช้ชีวิตเป็นชีวิตที่ได้รับประโยชน์ในโลกใบนี้คือวิธีการไหน 그리스도의 일꾼으로 사는 การ 겁니다. ที่เราใช้ชีวิตเป็นคนรับใช้หรือเป็นคนงานของพระคริสต์ 그리스도의 일꾼으로 산다는 것이 การ 뭐냐? ที่เราใช้ชีวิตเป็นคนงานของคริสต์หมายความว่าอย่างไร 하나님의 말씀을 맡은 자로 사는 บอก 거예요. ว่าให้เราใช้ชีวิตในฐานะผู้ที่เป็นผู้รับมอบในการรักษาพระดำรัสของพระเจ้า 하나님의 비밀이 ความลับลึกของพระเจ้า 그리스도고 ก็คือพระคริสต์ 하나님의 모든 말씀은 พระวจนะทั้งหมดของพระเจ้า 그 그리스도에 관한 말씀이기 ก็คือเรื่อง 때문에 ที่เกี่ยวข้องกับพระคริสต์ 그리스도의 일꾼으로 살아간다는 건 그리스도의 말씀을 붙잡고 살아가는 การ 겁니다. ที่เราบอกให้เราใช้ชีวิตเป็นคนงานของคริสต์คืออะไรก็คือการที่เรายึดพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็ในการดำเนินชีวิต 우리에게 다른 방법이 있는 것이 เพราะ 아니에요. ว่าพวกเราเองไม่ได้มีวิธีการอื่น 지금도 힘들지만 앞으로 더 힘든 세상을 우리가 어떻게 ต 살아가느냐? อนเนี้ยก็ยากลำบากแล้วและในอนาคตที่โลกเนี่ยจะยากลำบากไปเรื่อยๆเราจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกแบบนี้ได้ยังไง 그리스도의 일꾼 하나님의 말씀을 맡은 자로 살아가는 것만이 유일한 มีเพียงแค่ 방법입니다. มีเพียงแค่วิธีการเดียวที่เราสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ก็คือให้ใช้ชีวิตในฐานะคนงานของคริสต์ใช้ชีวิตในฐานะผู้ที่รับมอบในการรักษาพระดำรัสของพระเจ้า 그렇지 않으면은요 แต่ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นในข้อที่สอง 반드시 그 삶은 심판 아래의 삶으로 들어갈 수밖에 ชีวิต 없어요. นั้นจะเข้าไปสู่ชีวิตที่อยู่ภายใต้การพิพากษาแน่นอน 유익한 삶이 말씀을 받은 자의 삶이 유익한 삶이라면 ถ้าเกิดว่าชีวิตที่รับพระวจนะของพระเจ้าเป็นชีวิตที่ได้รับประโยชน์แล้วต่อมา 심판 아래의 삶은요 ชีวิตที่อยู่ใต้การพิพากษาคืออะไร 말씀을 믿지 않는 คือ 삶입니다. ชีวิตที่ไม่เชื่อในพระวจนะของพระเจ้า 그 증거로요 หลักฐาน 그 삶은 어떤 삶이냐? ชีวิตนั้นจะเป็นชีวิตแบบไหน 죄를 모르는 เป็น 삶입니다. ชีวิตที่ไม่รู้จักความบาป 여러분들 죄에 대해서 모르면은요 พวกเราทุกคนถ้าที่เราไม่รู้จักบาป 두 가지 특징이 จะ 있어요. มีลักษณะที่จะเกิดขึ้นอยู่สองอย่าง 여러 가지가 있겠지만 두 가지만 말씀을 มัน 드리면 อาจจะมีหลายอย่างแต่ถ้าให้ยกมาพูดอยู่สองอย่าง 진정한 죄를 모른다. ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักบาปที่แท้จริง 하나님을 모르는 เรา 겁니다. ก็จะไม่รู้จักพระเจ้า 인간을 모르는 เรา 거예요. ก็จะไม่รู้จักมนุษย์ 여러분들 죄는요 พวกเราบาป 인간한테만 있는 겁니다. บาปไม่มีอยู่แค่ในมนุษย์เท่านั้น 동물이 죄를 졌다? ถ้าเกิดว่าสัตว์นะคะทำบาป 그 동물한테 죄를 묻지 않아요. เราก็จะไม่ไปถามความผิดบาปจากสัตว์ 그 동물을 키우는 주인한테 죄를 เรา 묻지요. จะไปถามเรื่องความผิดเนี่ยกับคนที่เลี้ยงสัตว์ก็คือเป็นเจ้าของสัตว์นั่นเอง
여러분들 율법이 없으면은요 พวกเราถ้าเกิดว่ามันไม่มีธรรมบัญญัติ 죄도 없습니다. ถ้าไม่มีธรรมบัญญัติก็จะไม่มีความบาป 죄가 없다는 게 아니라 정확하게 하면 죄를 모르는 จ 거죠. ริงๆไม่ใช่ว่าไม่มีความบาปพูดให้ชัดเจนก็คือไม่รู้จักบาปนั่นเองถ้าไม่มีธรรมบัญญัติ 어쩔 수 없이 주의를 예를 들어서 얘기를 하는데요. ขอโทษนะคะที่ยกตัวอย่างแบบไม่มีทางเลือกเลยยกตัวอย่างจุ้ย 우리 주의가 죄를 안 짓겠지만 혹시 죄를 졌다면 สมมติว่าแต่นี้คือไม่ทำบาปนะคะแต่ถ้าเกิดว่าทำบาปขึ้นมา 그 죄는요 บาปตรงนี้ 반드시 법 조항이 있어야 돼요. 형법이요. มันจะต้องมีกฎหมายนะคะเป็นหนังสือกฎหมายที่พูดถึงกฎหมายนั้นออกมา 죄를 지은 사람을 끌고 갈 때는요 เวลาที่เราจะพาใครที่ทำผิดหรือทำบาปนะคะมา 그 사람이 어떤 법에 걸렸는지 그걸 얘기해 줘야 เราจะต้องพูดให้เขาฟังว่าเขาทำผิดกฎอะไรกฎหมายอะไรต้องบอกเขา 끌고 갈 수 있는 เรา 겁니다. จะสามารถจับตัวเขาไปได้ 세상에도요 ในโลกเองก็เหมือนกัน 법대로 죄를 판단하는 거예요. เขาจะตัดสินโทษหรือให้โทษตามกฎหมายนะคะ 하나님은요 พระเจ้า 율법을 가지고 죄를 심판하는 พระ 겁니다. เจ้าทำการพิพากษาบาปโดยธรรมบัญญัตินี่แหละโดยการถือครองธรรมบัญญัติ 근데 율법을 모른다? แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักธรรมบัญญัติ 죄를 모르는 เรา 거예요. ก็จะไม่รู้จักความบาป 이게 세상의 사람들은 อันนี้คือชีวิตของคนในโลก 율법을 모르니까 เพราะว่าเขาไม่รู้จักความบาปเขาไม่รู้จักธรรมบัญญัติ 죄인으로 살고 죄 가운데 살면서도 죄를 모르는 ถึง 거예요. แม้ว่าเขาจะเป็นคนบาปถึงแม้ว่าเขาจะใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางบาปก็ตามเขาก็ยังไม่รู้จักสิ่งนั้น 그 다음에요 이 죄를 지으면 แล้วถ้าเกิดว่าเราทำบาปนี้ลงไปนะคะทำบาป 다시 죄 없었던 상태로 돌아갈 수가 เรา 없어요. ก็ไม่มีทางนะที่จะกลับไปอยู่ในสภาพที่ไร้ซึ่งความบาปได้อีก 예레미야 แล้วก็นำเยเรมีนะคะ 13장 23절에 보면요 แล้วก็อยู่ในพระนามเยเรมีบทที่13ข้อที่23 구스인 곧 피부가 검은 아프리카 사람이요 คนคุสนะคะก็คือคนแอฟริกานะคะที่เป็นคนผิวสี 검게 태어났는데 คือเขาเกิดมาพร้อมกับผิวที่เป็นผิวสีอยู่แล้ว 그게 다시 희어질 수가 เขา 없어요. ไม่มีทางที่จะกลับไปเป็นผิวขาวได้ 여러분들 아는 동물 중에 표범이요 แล้วก็ในสัตว์นะคะที่เรารู้จักก็คือเสือดาวนะคะ 표범한테는 반점이 있잖아요. ก็คือเสือดาวมันจะมีลายของเสือดาวใช่ไหมคะลายจุดของมัน 그래서 표범이에요. และเราถึงเรียกมันว่าเป็นเสือดาว 표범한테 반점이 없다 그럼 표범이라고 할 수가 없거든요. เราไม่มีทางเรียกมันว่าเสือดาวได้ 그 표범은 반점은 변하지 않아요. แล้วลายของเสือดาวมันไม่มีทางที่จะเปลี่ยนได้นะคะไม่มีทางเปลี่ยน 그렇듯이 우리가 한번 죄를 นั่น 지으면 หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราทำบาปไปแล้วครั้งหนึ่ง 그 죄를 짓지 않은 이전의 상태로는 우리가 갈 수 없다는 เราไม่ 겁니다. สามารถที่จะกลับไปอยู่ในสภาพเดิมก่อนหน้านั้นที่เราไม่ทำบาปได้อีกแล้ว 미안한 얘기지만요. อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องขอโทษนะคะที่ยกมาพูด 여자들이 순결을 잃으면 อย่างผู้หญิงนะคะถ้าสูญเสียพรหมจรรย์ไปแล้ว 순결을 지켜서 จริงๆต้องรักษาเอาไว้ 이 쓰임을 받아야지 순결을 놓치면 다시 원 상태로 못 가는 거랑 똑같은 แล้ว 거예요. เนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะฟื้นฟูให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิมได้ 근데 그러기 때문에 성경은요. แล้วเราต้องมีเพราะเรื่องนี้แหละ 이 제 문제 해결을 어떻게 하느냐? พระองค์ทรงแก้ไขปัญหาความบาปนั้น 제 문제 해결의 방법은요. วิธีการที่จะแก้ไขปัญหาความบาป 원 상태로 돌려놓는 것이 아니라 คือไม่ใช่กลับไปสู่สภาพเดิมก่อนหน้านั้น 죄를 가려주고 คือการที่พระเจ้าพระองค์ได้ทรงพากบเกลื่อนบาปให้กับเรา 죄를 없다라고 해주고 แล้วพระองค์ก็ทรงยอมรับว่าเราเนี่ยไม่มีบาป 아예 그 죄를 죄라고 인정하지 않는 เรา 겁니다. ก็ไม่ยอมรับว่าตรงนั้นมันเป็นความบาปอีกต่อไปนั่นเอง 그게요. นั้นสิ่งนี้ 다윗이 받은 축복이고 다윗이 고백한 อัน 죄예요. นี้ก็คือพระพรนะคะที่ดาวิดได้รับแล้วก็เป็นความบาปที่ดาวิดเองสารภาพออกมา 하나님이 다윗을 보고 พระเจ้าเห็นดาวิด 너는 나와 합한 자라 แล้ว 그랬는데 ก็บอกเขาว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เป็นที่ชื่นชอบพระทัยของพระเจ้า 그 다윗이 엄청난 죄를 지었을 ดัง 때 นั้นที่ตอนที่ดาวิดเนี่ยทำบาปเป็นบาปใหญ่มาก 그 죄를 용서해 주시는 하나님을 보고 다윗이 고백한 거예요. ๆตอนนี้เป็นตอนที่พระเจ้าเนี่ยทรงยกโทษให้อภัยบาปของดาวิดในตอนที่เขาทำบาปใหญ่หลวงแล้วในตอนนั้นดาวิดเขาก็เลยสารภาพในคำนี้ออกมา 그 이유가 뭐냐? เหตุผลนั่นคืออะไร 이유는 เหตุ 하나예요. ผลมีแค่อย่างเดียวเท่านั้น 유대인이나 헬라인이나 เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งพวกยิวหรือพวกกรีก 한 명도 ไม่มีผู้ใดเลย 이 땅에는 의인이 없어요. ที่เป็นคนชอบทานสักคนเดียวในโลกนี้ 이 땅에는 하나님을 깨닫는 자가 없어요. ในโลกนี้ไม่มีใครเข้าใจพระเจ้า 하나님을 찾는 자도 없어요. ไม่มีคนที่แสวงหาพระเจ้าเลย 선한 자도 없어요. แล้วก็ไม่มีสักคนเดียวเลยที่ทำดี 그래서 하나님이 แล้วพระเจ้า 모든 사람을 그 상태로 둘 수 없기 때문에 เพราะพระเจ้าไม่สามารถที่จะปล่อยให้ทุกคนอยู่ในสภาพนี้ได้ 그 중에서 ในบรรดาผู้คนที่เป็นแบบนี้ 선택을 해서 พระเจ้าได้เลือก 너는 죄가 없다. แล้วก็บอกว่าเธอเนี่ย
내가 너의 죄를 가려준다. เราจะปกเกินบาปให้กับเจ้า 더 이상 너를 죄로 인정하지 않는다. หลังจากนี้ต่อไปเราจะไม่ยอมรับในเรื่องของบาปของเจ้าคนนี้อีก 죄 문제를 해결해 주신 เราจะ 거예요. แก้ไขปัญหาความบาปให้กับเรา 그것도 그냥 해결해 주신 것이 ไม่ 아니라 ได้แค่แก้ไขธรรมดาด้วย 우리가 받아야 될 죄와 저주를 그리스도께 맡겨 ก็ 주시고 คือจากความบาปหายนะที่เราจะต้องรับเองพระเจ้าเนี่ยก็ฝากมอบเรื่องนี้ไว้ให้กับพระเยซูคริสต์ 그래서 여러분들이요 로마서 3장 23절에 굉장히 중요한 แบบ 겁니다. นี้นะคะในพระธรรมโรมบทที่3ข้อที่23ถือเป็นข้อบัญญัติที่สำคัญมาก 모든 사람이 죄를 지음에 ที่บอกว่าทุกคนได้ทำบาป 하나님의 영광에 이르지 못한다 แล้วก็ 그랬어요. เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า 이 하나님의 영광이 뭐냐? นั้นพระสิริของพระเจ้าที่พูดถึงในตรงนี้คืออะไร 하나님의 영광이요. ก็คือพระสิริของพระเจ้า 하나님의 형상입니다. พระสิริของพระเจ้าก็คือพระฉายาของพระองค์ 하나님이 우리 인간을 하나님의 형상대로 창조하시고 พระเจ้าได้สร้างมนุษย์เราขึ้นมาตามพระฉายาของพระเจ้า 기뻐하셨고 แล้วพระองค์ก็ขอพระทัยก็คือที่ยินดี 놀라셨고 พระองค์ทั้งรู้สึกตกใจ 신비롭다 여기셨고 พระองค์ทรงเห็นว่าดีมากๆทรงอัศจรรย์ใจ 기특하게 พระ 여겼어요. องค์ก็ทรงรู้สึกว่ามันเต็มเปี่ยมไปหมด 그 모든 것을 한 단어로 하면 그게 하나님의 แล้ว 영광입니다. พูดเป็นคำศัพท์คำเดียวนะคะในคำทั้งหมดนี้ก็คือพระสิริของพระเจ้านั่นเอง 하나님은 그 인간을 그렇게 지으시고 그 인간으로부터 영광을 받기를 원하셨는데 พระเจ้าสร้างมนุษย์ให้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นแล้วเนี่ยแล้วพระเจ้าต้องการที่จะรับพระสิริจากมนุษย์ที่เป็นมนุษย์ที่พระเจ้าสร้างมา 인간이요 그 형상을 놓치고 แต่มนุษย์เนี่ยกลับสูญเสียพระฉายานั้นของพระเจ้าไป 세상의 것들을 갖다 정복하는 것이 아니라 세상에 끌려다니는 거예요. แล้วก็ในโลกเนี่ยก็ไม่ใช่ไปพิชิตโลกแต่ไปถูกโลกเนี่ยจูงไปอีกทีเลย 그게 하나님의 영광이 이르지 못하는 มัน 죄입니다. ก็เลยทำให้มนุษย์อยู่ในความบาปที่เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า 모든 사람이 그렇기에 แล้วมนุษย์ทุกคนเป็นแบบนั้นหมดเลย 하나님이요 พระเจ้า 누군가를 선택할 수밖에 없는 ใน 거예요. ตรงนั้นแหละทำให้พระเจ้าต้องเลือกใครบางคนมา 그 선택받은 자들을 우리는 남은 자라고 얘기하는 คน 겁니다. ที่ถูกเลือกออกมานั้นเราเรียกพวกเขาเหล่านั้นว่าเป็นผู้ที่เหลืออยู่นั่นเอง 그래서 우리가요 하나님의 영광을 잃어버렸다는 얘기는 뭐냐? การที่เราบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยสูญเสียพระฉายาของพระเจ้าหมายความว่าอย่างไร 하나님의 형상을 놓쳤다? เราสูญเสียพระฉายาของพระเจ้า 하나님의 형상을 놓쳤다는 것은 การที่เราสูญเสียพระฉายาของพระเจ้า 곧 하나님의 형상의 시작이요 오리지널인 그리스도를 놓친 ก็คือ 거예요. การที่เราสูญเสียพระคริสต์ผู้เป็นจุดเริ่มต้นเป็นพระฉายาออริจินอลของพระเจ้านั่นเอง 그래서 우리가요 นั้นพวกเรา 우리의 믿음은 ความเชื่อของเรา 한 번 믿은 믿음으로 โดยความเชื่อได้ครั้งเดียว 끝나는 것이 아니라 แล้วจบลงไม่ใช่ความเชื่อ 우리의 믿음의 상태를 늘 유지하는 ส 거예요. ภาพความเชื่อของเราต้องเป็นสภาพที่รักษาสมดุลคือรักษาแบบนั้นต่อไปได้ 근데 저와 여러분들이 그럴 힘이 เพราะ 없잖아요. ว่าพวกเราทุกคนไม่มีกำลังแบบนั้นที่จะสามารถรักษาความเชื่อของเราไว้ได้ 그래서 그리스도가 필요한 ตอนนี้ 거예요. เราถึงต้องทำเป็นพระคริสต์ 그리스도는 히브리서 13장 8절에 ถ้า 보니까 เราดูในทางที่ครูนะคะบทที่13ข้อที่8พระคริสต์ 그리스도는 어제나 오늘이나 영원히 동일하다 พระองค์ 그랬어요. ทรงเหมือนเดิมนะคะในวันนี้และตลอดไปเป็นนิจ 저와 여러분들은 어제나 오늘이나 동일하지 พ 않잖아요. วกเราไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือว่าตลอดไปนะคะพวกเราไม่เหมือนเดิม 어떤 땐 성령 충만해가지고 บางครั้งก็เต็มเปี่ยมมากด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ 세상이 다 내 것처럼 รู้สึก 느껴지다가 ถึงขั้นที่บอกโลกทั้งโลกนั้นเป็นของเราหมดเลย 어떤 땐 또 บางครั้ง 불신앙하잖아요. ก็อยู่ในความไม่เชื่อมาก 그런 우리를 위해서 ๆพวกเราที่เป็นแบบนี้พระเจ้า 어제나 오늘이나 영원히 동일한 ในประธานพระเยซูคริสต์ผู้ที่เหมือนเดิมในวันนี้และ 그리스도를 우리에게 보내주신 พวก 거예요. เรา 여러분 내가 영원하지 못하면 นั่นแปลว่าพวกเราไม่ได้อยู่ในสภาพที่เป็นนิรันดร์ 영원한 자 옆에 붙어 เราต้อง 있어야죠. อยู่กับคนที่สามารถเป็นนิรันดร์ได้แล้วต้องเป็นแบบนั้น 내가 능력이 없으면 능력 있는 자 옆에 붙어 เพราะ 있어야죠. ว่าเราไม่มีกำลังเราก็ต้องไปอยู่กับคนที่เขามีกำลัง 나도 능력이 없으면서 เราไม่มีกำลังแล้ว 능력 없는 자 골라가지고 그 옆에 같이 있어 보세요. เราลองไปอยู่กับคนที่แบบว่าเขาบอกว่าไม่มีกำลัง 같이 능력 없는 거지요. มันก็จะกลายเป็นว่าไม่มีกำลังไปด้วยกันทั้งคู่ 그래서 저와 여러분들이요 ดังนั้นพวกเรานะคะ 심판 아래의 삶은요 ชีวิตที่อยู่ภายใต้การพิพากษา 뭘 모르는 거냐? 죄를 모르는 คือ 거예요. ชีวิตที่ไม่รู้จักอะไรคือชีวิตที่ไม่รู้จักความบาป 죄를 모른다는 건 율법을 모른다는 거고 การไม่รู้จักความบาปก็คือการไม่รู้จักธรรมบัญญัติ 율법을 모르는 건요 하나님의 영광을 모르는 และ 거예요. การไม่รู้จักธรรมบัญญัติก็คือการไม่รู้จักพระสิริของพระเจ้า 그래서 저와 여러분들이요 เพราะแบบนี้พวกเราทุกคน 어떤 삶을 살아야 되느냐? เราจะไม่ต้องใช้ชีวิตอยู่แบบไหน 율법 외에 나타나는 하나님의 의 속에 เราจะไม่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในความชอบธรรมของพระเจ้า 사는 삶입니다. ออกมานอกเหนือธรรมบัญญัตินั่นเองต้องเป็นชีวิตของเราก็คือชีวิตที่อยู่ในความชอบธรรมของพระเจ้า 그것은요 곧 그리스도의 말씀을 믿는 นั่น 삶이에요. ก็คือชีวิตที่เชื่อในพระชนะของพระเจ้านั่นเอง
그래서 먼저 여러분들이 그리스도의 말씀을 믿기 위해서 이해하셔야 될 게 뭐냐면 왜 율법을 주셨냐 ดั 이겁니다. งนั้นก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจเรื่องว่าทำไมเราต้องเชื่อในพระวจนะของพระคริสต์ให้เราเข้าใจก่อนว่าทำไมพระเจ้าถึงประทานธรรมบัญญัติให้กับเรา 왜 하나님은 우리에게 ทำไมพระเจ้า 우리가 지킬 수 없는 율법을 ประ 주셨느냐? ทานธรรมบัญญัติเนี่ยทั้งๆที่เราไม่สามารถที่จะรักษาธรรมบัญญัตินี้ได้ด้วยซ้ำทำไมพระองค์ถึงต้องประทานให้กับเรา 당연히 죄를 알고 심판을 알게 하시기 위해서 우리에게 율법을 주신 แน่นอน 거예요. ว่าพระเจ้าทรงประทานธรรมบัญญัติให้กับเราเพื่อทำให้เรานั้นรู้จักเรื่องของการพิพากษาและก็ความบาป 행위로는 이 말씀을 지킬 수 없기 และ 때문에 โดยการที่เราทำการกระทำการพูดของเราก็ไม่สามารถที่จะชอบธรรมได้โดยการรักษาธรรมบัญญัตินี้ 여러분들 아담이요. ฉะนั้นพวกเราอาดัมนะคะ 아담과 우리는요 상태가 달랐어요. สภาพของอาดัมกับสภาพของพวกเรามันต่างกัน 아담은 죄를 짓기 전에는 전혀 죄를 몰랐던 상태예요. สภาพของอาดัมก่อนที่เขาจะทำบาปเนี่ยคือสภาพที่เขาไม่รู้จักบาป 그런 아담에게 하나님이 모든 걸 주시고 한 가지만 และอาดัมที่เป็นแบบนั้นเนี่ยพระเจ้าให้ทุกอย่างเลยแต่ขอแค่อย่างเดียว 지키라고 ที่ 했는데 ให้เขารักษาเอาไว้ 그것조차 못 지킨 แต่ 거예요. เขาเองก็ยังไม่สามารถรักษาอย่างเดียวหรือข้อเดียวนั้นได้ 근데 죄인으로 태어난 우리가 แต่พวกเราเนี่ยที่อยู่ในสภาพที่ต่างจากอาดัมคือสภาพที่เกิดมาพร้อมกับบาป 하나님의 수준인 율법을 다 지킬 수 เรา 있겠습니까? คิดว่าตัวเราเนี่ยจะสามารถรักษาธรรมบัญญัติที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเราทั้งหมดได้หรือเปล่า 당연히 못 แน่ 지키지요. นอนว่าไม่ได้อยู่แล้ว 근데 왜 이 율법을 주셨냐 แต่ 이거예요. ทำไมพระเจ้าถึงประทานธรรมบัญญัตินี้ให้กับเรา 이유는 그거예요. เหตุผลก็คือ 가장 큰 이유는 เหตุผลที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือ 이 율법을 통해서 죄인인 우리는 ก็คือให้พวกเราเนี่ยที่เป็นคนบาป 오직 그리스도만이 소망이 되는 มี 거예요. ความหวังที่พระเยซูคริสต์เท่านั้นผ่านทางธรรมบัญญัตินี้ 모든 사람이 죄인인데 누가 ก็ 소망입니까? คือทุกคนเป็นคนบาปหมดใครจะมีความหวัง 죄가 없으신 분이 필요한 เรา 거예요. ถึงจะเป็นต้องมีผู้ที่ปราศจากบาปเราถึงจะเป็นผู้ที่ปราศจากบาป 그분만이 나를 이 죄에서 구원해 เรามี 주시고 แค่ผู้นี้เท่านั้นแหละที่จะสามารถช่วยเราออกมาจากความบาปได้ 죄를 대신하셨기 때문에 더 이상 죄와 상관없게 하실 수 있는 능력이 있기 때문에 그래요. มันก็เลยทำให้เราไม่จำเป็นต้องอยู่ในความตายและหายนะอีกต่อไป 그래서요 เพราะแบบนี้ 주신 이유가 그렇고 อันนี้แหละคือเหตุผลที่พระองค์ทรงประทานธรรมบัญญัติให้ 이 율법은요 แล้วต่อมาธรรมบัญญัติอันนี้ 다른 말로 하면 그리스도를 위해서 존재하는 겁니다. พูดแบบอีกทีหนึ่งก็คือเป็นธรรมบัญญัติที่มีตัวตนหรือดำรงอยู่เพื่อพระคริสต์นั่นเอง 그래서 성경은 이 율법을 เพราะแบบนี้ในท่องทีนะคะถึงเรียกธรรมบัญญัติ 몽학 선생이라고 얘기를 하는 ผู้ 거예요. ช่วยนะคะว่าเป็นครูผู้ช่วย 학교에서 อย่างที่โรงเรียน 우리 아이들을 가리키는 선생님이 ที่มีคุณครูที่คอยสอนเราเด็กๆของพวกเรา 학교에서 학생들을 ต่อ 가리켜야지요. ครูที่สอนนะคะแล้วต้องสอนในโรงเรียน 그 학생들 집에까지 가가지고 그 학생들을 데려오면 되겠습니까? เราจะให้ครูที่เป็นครูผู้สอนเนี่ยจะไปรับนักเรียนพานักเรียนจากที่บ้านมาถึงโรงเรียนเลยมันได้หรือเปล่า 학생들을 학교까지 데려오는 거는 การที่จะพาเด็กนักเรียนนะคะไปจนถึงโรงเรียนการ 그래서 ทำหน้าที่นี้ 그 선생님을 보조하는 보조 선생한테 맡긴 ต้อง 거예요. ฝากมอบให้กับครูที่เป็นครูผู้ช่วยนะคะที่จะคอยช่วยดูแลกับเด็ก 그 보조 선생은 ๆแล้วครูผู้ช่วย 집에서 아이를 데려다가 เขาจะเป็นคนไปรับเด็กตั้งแต่ที่บ้านแล้วพาเด็กจากบ้าน 학교까지 무사히 แล้วไปส่งจนถึงที่ 데리고 와서 แล้วพอไปส่งถึงโรงเรียนแล้ว 그 학생들을 가리키는 선생님한테 เพื่อที่จะเอานักเรียนให้กับบรรดาครูที่เป็นครูผู้สอนเขา 아이를 보내주면서 ส่งต่อให้กับครูผู้สอนแล้ว 기뻐해야 되는 เขา 거죠. ก็ต้องมีความสุขในการที่เขาจะต้องส่งต่อไปให้ 그런 관계예요. นี่คือความสัมพันธ์นะคะระหว่างครูผู้ช่วยกับครูผู้สอน 율법은 우리로 하여금 죄를 깨닫게 해서 ถ้าบางอย่างเองก็เหมือนกันถ้าบางอย่างเนี่ยทำให้เราตระหนักหรือเข้าใจในความบาป 이제 그 죄에서 해방되는 삶을 살 수 있도록 แล้วก็เพื่อที่จะช่วยเราเนี่ยให้สามารถดำเนินชีวิตแบบหลุดพ้นออกมาจากบาปแล้วใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้ 그리스도께로 넘겨주는 거예요. ฝากมอบเราเนี่ยต่อไปให้กับพระเยซูคริสต์เพื่อให้พระองค์แก้ไขตรงนี้ให้กับเรา 그래서 율법과 복음은 ขอประเสริฐกับธรรมบัญญัติ 원수 관계가 아니라 ถึงไม่ใช่ความสัมพันธ์นะคะเป็นศัตรูกัน 서로 배척하고 멀리하는 관계가 ความ 아니라 สัมพันธ์แบบต้องอยู่กีดกันกันอยู่แบบไกลๆกันไม่ใช่ 율법은 그리스도를 위해서 존재하는 거기 ธรรมบัญ 때문에 ญัติจริงๆมีตัวตนหรือดำรงอยู่ก็เพื่อพระคริสต์ 그리스도도 그 율법의 가치를 인정하는 แล้วพระ 거예요. องค์เองเหมือนกันพระองค์ทรงร่วมแบบยอมรับในธรรมบัญญัติด้วยกัน 그래서 문제는 뭐냐? แต่ปัญหาคืออะไร 저와 여러분들이요. ในฐานะที่พวกเราทุกคน 그리스도는 같은데 พระคริสต์เนี่ยพระองค์ทรงเหมือนเดิม 내가 어느 자리에서 แต่มันขึ้นอยู่กับเรา 그리스도를 바라보느냐 ที่ 이겁니다. อยู่ไหนในการมองพระคริสต์ 저와 여러분들이 죄인의 자리에서 그리스도를 바라봅니까? 바리새인의 자리에서 그리스도를 เราอยู่ 바라봅니까? ในที่ของคนบาปแล้วมองที่พระคริสต์หรือว่าเราอยู่ในที่ของฟาริสีแล้วมองที่พระคริสต์ 나는 하나님 앞에서 늘 죄인이라고 고백하는 가운데 그리스도를 바라보는 것과 การที่เรามองพระคริสต์โดยสารภาพว่า
바리새인들처럼 เหมือนกับพวกฟาริสี 우리는 율법으로 흠이 없다. 율법을 지킴으로 우리는 최선을 다해 지킴으로 그걸 구원한다고 하는 차원으로 그리스도를 바라봅니까? แล้วก็อยู่ในที่ของฟาริสีที่บอกว่าเขาเนี่ยสามารถรักษาธรรมบัญญัติได้ไม่เคยมีข้อตำหนิในเรื่องของธรรมบัญญัติเลยสามารถรักษาได้หมดเลยการอยู่ในจุดนั้นมองพระคริสต์กับอันแรกอันไหน 어떤 관점에서 바라보든 그리스도는 그리스도인데 แล้วเราจะมองมุมไหนพระคริสต์ก็คือพระคริสต์เหมือนเดิมแต่ว่า 그 그리스도를 바라보는 그 자리에서의 보는 만큼 달라지는 거죠. มันจะต่างกันไปตามจุดยืนที่เรายืนมองพระคริสต์นั่นเอง 내가 정말 죄인으로 그리스도를 바라보면 ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนบาปจริงๆแล้วอยู่ในที่ของคนบาปแล้วก็มองไปที่พระคริสต์ 이런 죄인 나를 구원해서 하나님을 만나게 해주신 그 그리스도께 감사밖에 나올 게 없는 สิ่ง 거죠. ที่จะออกมาก็มีเพียงแค่คำขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงประทานพระเยซูคริสต์ให้กับเราที่เป็นคนบาปอย่างนี้เท่านั้นเลย 근데 율법을 통해서 แต่ถ้าเกิดว่าผ่านทางธรรมบัญญัติแล้วเนี่ย 내가 하나님 앞에 나간다라고 하면 เราบอกว่าเราสามารถไปอยู่ต่อหน้าพระเจ้าได้ผ่านธรรมบัญญัติ 이 땅에 연약하게 오신 그리스도가 เรา 보이겠습니까? จะมองเห็นพระเยซูคริสต์ผู้ที่เสด็จมาในโลกใบนี้ในฐานะที่แบบต่ำต้อยและอ่อนแอไหม 그래서 죄인의 자리에서 그리스도를 바라보는 특징이 ลั 뭐냐면요. กษณะพิเศษของคนที่อยู่ในที่ของคนบาปแล้วมองไปที่พระคริสต์ 성경의 모든 것이 그리스도로 ลัก 보여집니다. ษณะพิเศษของเขาคือเขาจะมองเห็นทุกอย่างว่ามีเป็นพระคริสต์หมดเลย 왜 동물들을 데리고 가가지고 ทำไมจะต้องเอาสัตว์มา 피해 제사를 แล้ว 지냈나? ก็ทำการถวายสัตว์บูชาไถ่บาปด้วยเลือดทำไม 그리스도를 나타내기 위한 ก็ 거죠. เพื่อที่จะสำแดงพระคริสต์ออกมา 왜 어린 양, ทำไมต้องใช้ลูกแกะ 어떤 때는 종려나무, 어떤 때는 사자. บางครั้งก็พูดถึงสิงโตบางครั้งก็พูดถึงต้นอินทผลัม 사자가 뭡니까? สิงโตคืออะไร 힘 있는 승리를 표현하는 그리스도의 다른 ซึ่ง 상징이잖아요. สิงโตเนี่ยก็คือสัญลักษณ์แห่งชัยชนะของพระคริสต์อีกสัญลักษณ์หนึ่งของพระองค์ 성경에 나온 종려나무나 성경에 나오는 모든 표현들이 หรือว่าทุกอย่างที่พูดถึงในพระคัมภีร์เลยต้นไม้ต่างๆที่พูดถึงในพระคัมภีร์ 그리스도를 표현하는 거예요. ก็คือสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นถึงพระคริสต์ 반대로 뱀, แล้วกลับกันในเรื่องของงู 돼지, 까마귀 สุกรหรือแม้แต่กาสุนัข 이런 것들조차 สิ่งเหล่านี้เองก็เหมือนกัน 사단을 나타내는 거고 เป็นการแสดงเรื่องของซาตาน 거듭나지 못한 인간을 나타내는 เป็ 거고 นการแสดงพูดถึงเรื่องของมนุษย์ที่ไม่ได้บังเกิดมา 죄를 표현하는 เป็น 거예요. การแสดงถึงเรื่องของความบาป 그럼 그 사단과 거듭나지 못한 인간 죄를 표현하는 겁니까? แล้วก็อันนี้เองก็เหมือนกันก็พูดถึงเรื่องของความบาป 그건 사단을 이기신 그리스도를 나타낸 จริง 거고 ๆสิ่งนี้เป็นการพูดถึงพระคริสต์ที่เอาชนะความบาปและสิ่งซาตานนั่นเอง 거듭나지 못한 인간을 구원하신 그리스도를 나타내시기 위한 거고 ก็คือสำหรับผู้คนที่เป็นมนุษย์ที่ไม่ได้บังเกิดใหม่ก็กำลังพูดถึงพระเยซูคริสต์ผู้ที่สามารถให้ชีวิตของพวกเขาได้ 죄를 해결하신 그리스도를 나타내신 กำลัง 거죠. พูดถึงว่าพระคริสต์ผู้ที่จะเสด็จมาเพื่อแก้ไขปัญหาความบาป 그래서 하나님은 처음부터 끝까지 แต่สำหรับพระเจ้านะคะตั้งแต่แรกจนถึงสุดท้าย 오직 그리스도인 พระ 거예요. องค์ก็มีแค่อย่างเดียวคือพระคริสต์เท่านั้น 그래서 저와 여러분들이 결론을 내셔야 됩니다. พวกเราทุกคนจะต้องมีบทสรุปนะคะบทสรุป 의로우신 하나님, ก็คือพระเจ้าผู้ทรงชอบธรรมแบบองค์เดียวพระเจ้าผู้ทรงชอบ 이 의로우신 하나님만이 참이신 เพียง 겁니다. แค่พระเจ้าผู้ชอบธรรมนี้ผู้เดียวเท่านั้นที่เป็นความสัตย์จริง 우리가 믿는 하나님은 다르잖아요. พระเจ้าที่เราเชื่อไม่แตกต่างนะคะ 성부 하나님. พระเจ้าข้อที่หนึ่งคือพระเจ้าพระบิดา 성부 하나님이 누굽니까? พระเจ้าพระบิดาคือใคร 생명의 คือ 하나님입니다. พระเจ้าแห่งชีวิต 우리의 하나님의 절대 주권이 นั้นสิ่งที่อำนาจเด็ดขาดของพระเจ้า 어디에 있느냐? อยู่ที่ไหน 생명에 있어요. อยู่ที่ชีวิต 저와 여러분들의 생명이 하나님의 절대 주권에 있는 การ 겁니다. ที่พวกเรามีชีวิตนั่นคือเราได้อยู่ในสิ่งที่อำนาจเด็ดขาดของพระเจ้า 그래서 성부 하나님은 생명의 하나님이요 창조주여 절대 ดั 주권자예요. งนั้นสำหรับพระเจ้าพระบิดาพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งชีวิตพระองค์ทรงเป็นผู้ที่มีสิทธิอำนาจเด็ดขาดพระองค์ทรงเป็นผู้สร้าง 성자 하나님은요 แล้วต่อมาพระเจ้าก็บุตรละ 죽음의 พระ 하나님입니다. องค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความบาป 이 땅에 죽으러 오신 เป็น 하나님이에요. พระเจ้าผู้เสด็จมาในโลกใบนี้เพื่อที่จะตาย 왜 죽으러 ทำไม 오셨느냐? พระองค์ต้องเสด็จมาเพื่อตาย 우리를 다시 살리기 เพื่อ 위해서. ทำให้เรากลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง 그 죽으신 그리스도 때문에 우리가 다시 사신 거 ผู้ 아닙니까? ที่ทรงตายแทนเราเนี่ยก็เลยจะทำให้พวกเรามีชีวิตจริงไหม 그러면 แล้วถ้าเป็นอย่างนั้น 성령 하나님은요 ในข้อที่สามก็คือพระเจ้าผู้มีความบริสุทธิ์ 다시 사신 하나님이에요. 다시 사신 พระอง 하나님. ค์คือพระเจ้าผู้ที่จะทรงฟื้นคืนด้วยสติธรรม 하나님이 절대 주권이라면요. 성자 하나님은요. อำนาจเด็ดขาดของพระเจ้าก็คือพระเจ้าพระบิดาต่อไปก็คือพระเจ้าพระบุตรอยู่เท่านั้น 오직 성자 하나님의 죽음만이 มีเพียงแค่ความตายของพระเจ้าพระบุตรเท่านั้น 우리에게 새로운 생명을 가져다 주는 ที่ 거예요. ทำให้เราเนี่ยได้รับชี
그걸 누가 증거하느냐? 성령이 증거하는 เป็น 거예요. ผู้ที่รับรองเป็นพยานหลักฐานในเรื่องนี้ก็คือพระเจ้าพระนามบริสุทธิ์นั่นเอง 우리는 이 사실을 믿는 พวก 겁니다. เราเนี่ยกำลังเชื่อในความจริงนี้ 세상의 사람들이 못 믿는 거야. 이걸 못 믿는 แต่ว่า 겁니다. คนในโลกเขาไม่เชื่อเขาไม่เชื่อความจริงนี้ 다른 종교가 왜 우리 그리스도를 갖다 못 믿는 거냐? สำหรับศาสนาอื่นทำไมเขาถึงไม่เชื่อพระเยซูคริสต์ทำไม 이 내용을 부인하는 เพราะ 겁니다. เขากำลังปฏิเสธเนื้อหานี้ 이 세 분이요. 각자 다른 것 같지만 늘 같이 계시고 한 พระองค์ 분이에요. พระภาคเนี่ยพระองค์ทรงเป็นผู้ที่แตกต่างกันก็จริงแต่พระองค์ทรงเป็นหนึ่งเดียวกันพระองค์ทรงเป็นผู้เดียวกันที่ทรงอยู่ร่วมกันตลอดเวลา 100번 1000번을 얘기해도 우리의 생명과 죽음, 다시 사는 참 생명은 이 안에 있습니다. แต่อันนี้ถึงจะพูดเป็นร้อยครั้งก็ยังพูดเหมือนเดิมเลยว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้มีชีวิตที่แท้จริงผ่านทางความตายพระองค์ทรงให้เรามีชีวิตใหม่ 그래서 하나님은 어떤 분이냐? 영원부터 계신 พระ 분이에요. เจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ใหญ่พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ทรงพระชนอยู่ตั้งแต่นิรันดร์ 지금 영존하시는 พระองค์ 하나님이에요. ในตอนนี้เองพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ทรงพระชนอยู่เป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ 그래서 영원하신 และพระ 하나님이에요. องค์ก็จะทรงเป็นพระเจ้าผู้ที่อยู่ไปตลอดกาล 그래서 이 사실을 깨닫는 자, นั้นคนที่ตระหนักในความจริงนี้ 믿는 자, คนที่เชื่อ 이 은혜를 깨닫고 믿는 은혜를 받은 자, คนที่ได้รับพระคุณในการตระหนักได้ในการเชื่อได้ 이 사람을 하나님은요, เขาคนนี้พระเจ้า 참된 자로 인정을 해주시는 ให้ 거예요. เขาเป็นผู้ที่สัตย์จริงหรือให้เป็นผู้ที่ซื่อสัตย์นั่นเองอาเมน 원래는 우리가 참일 수 없는데 คือดั้งเดิมเนี่ยพวกเราไม่สามารถอยู่ในความสัตย์จริงได้ 참이신 하나님이 แต่พระเจ้าผู้ทรงสัตย์จริง 우리를 참되다고 인정을 해준 ย 겁니다. อมรับให้เราเป็นผู้ที่สัตย์จริง 우리가 이 사실을 믿는 เรา 겁니다. เนี่ยเชื่อในความจริงนี้ 저와 여러분들이 어떻게 참될 수가 있습니까? เราเนี่ยจะสามารถเข้าใจสิ่งนี้ได้ยังไง 우리 속에 있는 염려하고 불안해하고 비교의식하고 시기하고 질투하고 ในเราที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นความกังวลกระวายการอิจฉาริษยาเข้ามาทุกอย่างที่อยู่ในเราสิ่งเหล่านี้ 나는 원치 않았지만 이미 내 것으로 자리 잡고 있는 그 사단이 가져다주는 그 마음으로 가득한 우리가 어떻게 참될 수가 แต่แบบ 있습니까? นี้ที่เราไม่ได้ต้องการตั้งแต่แรกแต่ซาตานเอามาใส่มาให้กับเราแล้วเราเนี่ยสามารถเป็นคนที่อยู่ในความจริงหรือเป็นคนที่สัตย์จริงได้ยังไง 하나님이요 우리를 참되다라고 인정해 주신 เป็น 거예요. เพราะว่าพระเจ้ายอมรับเรานะคะให้เราเป็นผู้ที่สัตย์จริง 그렇게 하기 위해서 이 말씀을 먼저 깨닫게 하신 แล้ว 거예요. เพื่อที่จะทำให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นพระเจ้าถึงให้พระเจ้านี้กับเราก่อนให้เราตระหนักก่อน 그래서 이 말씀을 믿게 하신 거예요. นั้นพระองค์ถึงทำให้ความเชื่อกับเราในการเชื่อพระชนะนี้ 그 방법이 은혜입니다. แล้ววิธีการของพระเจ้านั้นคือพระคุณของพระองค์ 그런 우리에게요 พวกเราที่เป็นแบบนี้ 그 증거로 โดยหลักฐานพยาน 하나님의 소원을 우리에게 주셨어요. พระเจ้าได้ประทานความปรารถนาหรือพระประสงค์พระเจ้าให้กับเรานั่นก็คือ774-237 그게 우리 오늘 예배를 인도하신 넥 집사님이 오늘 대표 기도하신 뻐이 집사님이 기도하신 774237입니다. 774-237ที่ผู้นำนมัสการก็คือมัคคณายิกาเล็กนะคะแล้วก็ผู้ที่นำเราอธิษฐานก็คือมัคคณายิกาปอยนะคะได้ถามไปพูดไปใน774-237ก็คืออันนี้แหละ 우리가 슬로건 제목을 하나 만들어 놓고 우리가 한번 해보자 이게 อัน 아니라니까요. นี้ไม่ใช่แค่สโลแกนนะคะที่เราแค่ตั้งขึ้นมาแล้วเราลงมาทำให้เกิด774-237ด้วยกันแบบนี้ไม่ใช่ 하나님이 처음부터의 소원이 뜻이 이것이었기 때문에 คือน้ำพระทัยพระสงฆ์ก็คือความปรารถนาแรกตั้งเดิมของพระเจ้าอยู่แล้ว 그 뜻을 이루기 위해서 แล้วเพื่อทำให้ความปรารถนาได้สำเร็จ 죄인일 수밖에 없는 우리를 선택해서 พระเจ้าได้เลือกพวกเราที่เป็นคนบาปอย่างเรานี้ 참된 자로 인정해 주시고 มาแล้วก็ยอมรับเราในฐานะผู้ที่สัตย์จริง 그 증거로 우리에게 사명을 주신 แล้ 거예요. วโดยหลักฐานพยานที่พระองค์ทรงให้กับเราคือพระองค์ทรงมอบหน้าที่ให้กับเรานั่นเอง 그러니까 우리한테는 이게 어려운 것이 아니죠. สำหรับเรา774-237ไม่ใช่เรื่องยากเลย 이게 어려운 것이면 여러분들 잘못 이해하신 เรา 거예요. คิดว่าเรื่องนี้ยากแต่ว่าเราผิดนะเริ่มผิดนะ 이거는 반드시 하나님이 하실 일이 맞기 때문에 งั้นการนี้นะคะคืองานที่เราจะทำให้เกิดขึ้นจะให้สำเร็จอย่างแน่นอน 우리는 이 말씀을 받았고 งั้นเราต้องรับตรงนั้นก่อน 이 말씀을 믿고 เชื่อ 이 말씀 안에 있는 เรา 거예요. ต้องอยู่ในพระชนะนี้ 우리를 통해서 태국의 77개 지방을 살리고 ผ่านทางเรานี่แหละใน77จังหวัดในประเทศไทยได้รับการกอบกู้ 주변 4개국을 돕는 แล้วก็เราจะช่วยเหลือ10ประเทศเพื่อนบ้านของเรา 그래서 반드시 세계 복음화 땅 끝까지 복음이 증거되는 แล้วเราก็จะเป็นพยานไปจนถึงสุดปลายแผ่นดินโลกก็คือ237ประเทศ 그 언약 성취의 여정 속에 하나님이 우리를 부르신 พระ 거예요. เจ้าเรียกเราให้มาอยู่ในการเดินทางของความสำเร็จของพระสัญญาของพระองค์ 그렇다면 แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย 저와 여러분들은요 พวกเราทุกคน 운명에서 빠져나온 거예요. เราจะต้องหลุดพ้นออกมาจากโชคชะตาบนสาย
이거를 모르는 คน 사람들은요. ที่เขาตกอยู่ในตรงนี้นะคะไม่รู้เรื่องนี้เนี่ย 다른 말로 얘기하면 พูดกันถึงคำหนึ่งเขาค่ะ 운명의 갇힌 자입니다. เราคือคนที่ถูกขังไว้ด้วยชะตากรรม 운명의 갇힌 자들의 특징은 ลัก 뭐냐? ษณะพิเศษของคนที่ถูกขังไว้ในชะตากรรมนะคะ 미래가 뻔해요. ก็คืออนาคตของเขาเนี่ยก็คือเขาว่างเปล่าเลยคือไร้อนาคตนั่นเอง 앞으로 저 사람이 어떻게 될 것인가? ก็คือเขาคนนี้จะเป็นยังไงในอนาคต 그게 운명 속에 갇힌 자의 삶이에요. นั่นคือชีวิตของเขาเลยก็คือไร้อนาคตนั่นเองคือคนที่ถูกขังไว้ในช่วงชะตากรรม 근데 하나님이 แต่พระเจ้า 이 말씀을 깨닫게 하사 우리를 운명 가운데서 해방시킨 พระ 거거든요. เจ้าทำให้เราตระหนักในวจนะนี้แล้วพระองค์ทรงทำให้เราเนี่ยได้หลุดพ้นออกมาจากชะตากรรม 해방시킨 자의 해방받은 자의 특징은 และ 뭐냐? ลักษณะพิเศษของคนที่หลุดพ้นออกมาแล้วเนี่ยเขามีลักษณะเป็น 그 사람의 앞길은요 สำหรับเขานะคะในทางข้างหน้าหรือในอนาคตของเขา 무궁무진합니다. เขาจะเป็นอนาคตที่ดูแบบกว้างไกลดูไม่มีมองไม่เห็นจุดสิ้นสุดเลย 진짜 여러분들이 이 사실을 믿는다면 แต่ถ้าเกิดว่าพวกเราเองเชื่อในความจริงนี้ 우리의 미래는 우리의 수준이 อนาคต 아니에요. ของเราเนี่ยจะไม่อยู่แค่ระดับของเรา 우리 어린 렘넌트들이 이 사실을 진짜 믿는다. ดังนั้นเองก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทุกคนเชื่อในความจริงนี้ 70년, 80년, 100년을 미래를 두고 있는 우리 어린 렘넌트들이 이 사실을 붙잡았다. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะคะได้ยึดความจริงนี้ยึดสัญญานี้แล้วก็มองออกไปใน70 ปี 80 ปี100 ปีข้างหน้า 그 미래는요. อนาคตของเราเนี่ย 우리가 예측할 수 있는 수준이 ระดับ 아니에요. เนี่ยจะไม่ขึ้นอยู่กับเราเลยเราจะไม่สามารถที่จะตั้งระดับได้เลยว่าอนาคตจะเป็นยังไง 그게 교회사가 증거하는 거고 อันนี้คือสิ่งที่เครื่องจักรประวัติศาสตร์ของเครื่องจักรได้บันทึกเอาไว้ได้เป็นพยานหลักฐาน 성경이 증거하는 거고 พระยาบริสุทธิ์เองก็ได้เป็นพยานให้ 역사와 현실적으로 증거하는 ก็ 거잖아요. เกิดขึ้นจริงแล้วก็อยู่ในประวัติศาสตร์ด้วย 지금 우리가 하고 있는 이 다락방 운동이 การเคลื่อนไหวและฟังนะคะที่เรากำลังเคลื่อนไหวอยู่ในตอนนี้ 대단한 능력 가진 사람으로부터 시작됐습니까? คิดว่าเริ่มต้นจากคนที่มีกำลังมีอำนาจที่ยิ่งใหญ่มากเริ่มต้นหรือเปล่า 아니에요. ไม่ใช่เลย 부산에 아주 조그만 เริ่มต้นจากที่เล็กๆที่อยู่ที่ปูซาน 요 정도 수준의 교회로부터 시작된 ก็คือ 거예요. อยู่ในระดับที่เคลื่อนจักรแค่นี้เลยแล้วก็เริ่มการเคลื่อนไหวและฟัง 이유와 방법이 뭐였습니까? คิดว่าเหตุผลและวิธีการคืออะไร 하나님이 운명에서 빠져나오게 하신 ก็ 거예요. คือเริ่มจากการที่พระเจ้าเนี่ยนำให้หลุดพ้นออกมาจากชะตากรรมหรือโชคชะตา 모든 사람들이 제 가운데 있을 ข 때 ณะที่คนอื่นทุกคนเนี่ยอยู่ท่ามกลางความบาป 다시 말하면 모든 사람들이 운명 가운데 있을 หรื 때 อพูดใหม่อีกทีหนึงในขณะที่ทุกคนกำลังตกอยู่ในชะตากรรม 하나님이 일방적으로 พระเจ้ากลับมา 선택하신 แล้ว 거예요. ก็เลือกโดยพระองค์ฝ่ายเดียว 의논하지 โดย 아니하시고 ที่ไม่ต้องมาปรึกษาอะไรกับเรา 그 해방시켜 주신 그 사실이 믿어진 그 한 사람들을 통해서 일어나는 นี่คือ 역사들이에요. การงานที่เกิดขึ้นผ่านทางหนึ่งคนที่เชื่อความจริงว่าเขานั้นเป็นผู้ที่หลุดพ้นออกมาจากชะตากรรมแล้ว 믿으면 하나님의 영광을 ใน 보리라. พระบิดาบอกไว้ว่าใครก็ตามที่เชื่อจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า 하나님의 영광은 ความ 무궁무진합니다. ยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะคะ 이 사실을 믿으시고 แต่เราบอกว่าเราเชื่อความจริงนี้เหมือนกัน 한 주간 믿음으로 승리하는 ขอให้เป็นตลอดทั้งหนึ่งสัปดาห์นะคะที่เราจะมีชัยชนะ 저와 여러분들이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다. 하나님 감사합니다. ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ 이 땅에 유일하게 참되신 성삼일체 하나님께서 ขอให้ทางต่อพระเจ้าเปรียบเป็นภาพผู้ทรงเป็นพระเจ้าที่สัตย์จริงในโลกนี้ 우리를 제의 자리, 사단의 종된 자리에 있지 않고 พระองค์ไม่ได้ปล่อยให้เราอยู่ในที่ของความบาปไม่ได้ปล่อยให้เราอยู่ในที่ของการเป็นทาสของซาตาน 의의 자리로 불러주사 พระองค์ทรงเรียกเราให้มาอยู่ในที่ของความชอบธรรม 참된 자로 세워주시고 แต่งตั้งเราขึ้นให้เป็นผู้ที่สัตย์จริง 인정해 주시니 ขอบพระ 감사합니다. คุณพระองค์ที่ทรงยอมรับให้เรากลายเป็นผู้ที่สัตย์จริง 한 주간 우리에게 주신 참된 자의 축복을 마음껏 누리는 ขอให้ตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่จะเข้ามาถึงเราสามารถชื่นชมยินดีในพระพรของการเป็นผู้ที่สัตย์จริงอย่างเต็มที่ 믿음으로 승리하는 한 주간 되게 하여 ตลอด 주옵소서. ทั้งหนึ่งสัปดาห์ที่เราสามารถมีชัยชนะได้ด้วยความเชื่อ 예수 그리스도 이름으로 ขอให้ 기도드립니다. ทั้งหมดนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.